สวัสดีค่ะ พบกับ Inside II Brief Set ไทยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหุ้นตัวหนึ่งค่ะที่มีการจ่ายปันผลทุกเดือนเลย แล้วก็น่าสนใจว่าควรจะถือยาวๆไว้เพื่อเกษียณได้หรือเปล่า ก่อนจะไปฟังกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกอง Trust INETRIT กันค่ะ ก็มีข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทวิเคราะห์บทความต่างๆคำถามสำคัญเลยก็คือกอง Trust ที่ลงทุนใน Data Center แล้วจ่ายปันผลทุกเดือนเนี่ยมันจะน่าสนใจพอสำหรับการถือยาวๆไปจนเกษียณได้จริงไหมเรามาหาคำตอบกันค่ะ เริ่มที่ภาพรวมธุรกิจกันก่อนเลยนะคะ INETRIT เนี่ยคืออะไรก็เป็นกอง Trust ค่ะลงทุนในศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลอินเทอร์เน็ตหรือที่เราเรียกกันว่า Data Center นั่นแหละค่ะชื่อ INETIDC 3อยู่ที่สระบุรีตอนนี้เขาก็ลงทุนในเฟส1แล้วก็เฟส2บางส่วนค่ะแล้วทำไมมันน่าสนใจก็เพราะธุรกิจ Data Center นี่แหละค่ะคือมันเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญมากๆของโลกยุคดิจิทัลตอนนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็น Cloud Computing AI Big Data ใช่ครับทุกอย่างต้องพึ่งพา Data Center หมดเลย ใช่ค่ะแล้วตลาดในไทยเองก็คาดว่าจะโตเฉลี่ยปีละแบบ 12% กว่าๆเลยนะไปจนถึงปี 2573 โน่นเลยครับ ถือเป็นเมกะเทรนด์ชัดเจนมากครับ และถ้าดูเรื่องการดำเนินงานเนี่ยรายได้หลักๆของ INT REIT ก็มาจากค่าเช่า Data Center เนี่ยแหละครับ ผู้เช่าหลักก็คือบมจ.อินเทอร์เน็ตประเทศไทยหรือ INET ซึ่งเป็นผู้เช่ารายเดียวเลย อ๋อมีรายเดียวเลยเหรอคะครับ รายเดียวเลย แต่ว่าจุดแข็งคือเขามีสัญญาเช่าระยะยาวถึง 30 ปี แล้วก็มีการปรับขึ้นค่าเช่าด้วยนะครับ เฉลี่ยปีละประมาณ 2% ก็ดูมั่นคงดีนะคะ รายได้น่าจะค่อนข้างนิ่ง ใช่ครับ คาดการได้ค่อนข้างง่าย ข้อมูลเก่าหน่อย ช่วงกลางปี 65 เนี่ย เฟส 1 อัตราการใช้งานสูงถึง 90% เลยนะครับ ส่วนเฟส 2 ตอนนั้นก็เริ่มมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ปัจจัยหนุนก็มีหลายอย่างครับ ทั้งการใช้งานจากภาครัฐเอง แล้วก็เรื่องกฎหมาย PDPA นี่แหละ ที่ทำให้หลาย ๆ บริษัทต้องหา Data Center ที่ได้มาตรฐาน อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลย ส่วนแผนในอนาคตที่น่าสนใจมากๆก็คือ การลงทุนเพิ่มในเฟส 2 ส่วนที่เหลือ แล้วก็มีประเด็นสำคัญเลยคือเรื่องการเปลี่ยนสินทรัพย์จากสิทธิการเช่า หรือ leasehold ที่มันมีอายุนะครับไปเป็นการถือครองกรรมสิทธิ์หรือ freehold อ๋อ เปลี่ยนเป็นฟรีโฮนี่คือดียังไงนะคะ ดีมากเลยครับ เพราะ freehold มันหมายถึงกอง trust จะเป็นเจ้าของที่ดิน สิ่งปลูกสร้างนั้นจริง ๆ เลย ไม่มีวันหมดอายุ เหมือนเราซื้อขาดมาเลย ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าพื้นฐานของกอง trust ได้ แล้วก็ยืดอายุการสร้างรายได้ไปได้เรื่อย ๆ เลยครับ น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ล่ะคะ ตอนนี้ตลาดมอง INREIT ยังไงบ้าง ถ้าดูข้อมูล IAA Consensus ล่าสุดเลยนะคะ กรกฎาคมปี 68 เนี่ย นักวิเคราะห์ 2 รายที่ยังทำบทวิเคราะห์อยู่ก็ยังแนะนำซื้อทั้งคู่เลยค่ะ ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ 11 บาท 60 สตางค์ กรอบราคาก็อยู่ระหว่าง 11 บาท 30 ถึง 11 บาท 90 ค่ะ แต่ถ้าย้อนไปดูบทวิเคราะห์เก่าๆหน่อยของหลักทรัพย์กสิกรไทยตอนกลางปี 65 โน่นเขาเคยให้ราคาเป้าหมายกลางปี 66 ไว้สูงถึง 13 บาท 15 สตางค์เลยนะคะ ส่วนผลตอบแทนตั้งแต่เข้าตลาดมาตอนสิงหา 64 จนถึงกลางปี 65 เนี่ย ราคาหน่วยลงทุนก็บวกไป 21% ยังไม่รวมปันผลนะคะ ถือว่าดีกว่าเซตตอนนั้นเยอะเหมือนกัน ครับ ถ้ารวมปันผลเข้าไปด้วยก็เกือบ 27% เลยทีเดียว โห เยอะเหมือนกันนะคะ ครับ แต่จุดเด่นที่ทำให้ INREIT ถูกพูดถึงเยอะมากๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่มองหากระแสเงินสดสม่ำเสมอเพื่อเกษียณเนี่ย ก็คือนโยบายปันผลนี่แหละครับ เขาเป็นกอง Trust แรกและกองเดียวในประเทศไทยเลยนะ ที่ประกาศจ่ายปันผลเป็นรายเดือน รายเดือนเลยเหรอคะ ใช่ครับ รายเดือนเลย เริ่มมาตั้งแต่เดือนเมษายนปี 68 ซึ่งอันนี้มันตอบโจทย์คนที่ต้องการเงินใช้จ่ายประจำมากๆ จริงค่ะ อันนี้น่าสนใจสุดๆ แล้วอัตราปันผลเป็นไงบ้างคะ สูงไหม ก็เคยทำได้สูงสุดถึง 8% ต่อปีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากพอสมควรเลย แต่แน่นอนครับว่าอัตรานี้มันก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการแล้วก็ราคาหน่วยลงทุนในตลาดตอนนั้นๆด้วย บทวิเคราะห์เก่าๆของ KS ตอนปี 65 เคยคาดการ DPU หรือเงินปันผลต่อหน่วยปี 2022 ไว้อยู่ที่ประมาณ 0.88 บาท ซึ่งถ้าคิดเป็นยิวณราคาตอนนั้นก็ราวๆ 7.3% ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ 7-8% ครับ แล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องการชำระคืนเงินกู้ที่เริ่มไปตอนปลายปี 65 นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะส่งผลให้การจ่ายปันผลลดลงบ้างในบางช่วง
แต่ปัจจัยบวกจากการเปลี่ยนเป็น freehold หรือการซื้อสินทรัพย์ใหม่ๆอย่างเฟส 2 ส่วนที่เหลือก็มา ก็น่าจะพอช่วยชดเชยได้บ้างครับ ฟังดูดีจังเลยค่ะทั้งธุรกิจอยู่ในเมกะเทรนด์ทั้งปันผลรายเดือน แต่ทีนี้พอเรามองยาวๆเพื่อเกษียณเนี่ยมันก็ต้องดูความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะการที่เขาพึ่งผู้เช่ารายเดียวคือ INET เนี่ยอันนี้น่ากังวลไหมคะในระยะยาวมากๆต่อให้สัญญาจะยาวก็ตามอันเนี้ยเป็นความเสี่ยงหลักที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับการพึ่งพิง INET 100% เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ INET ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประกอบการหรือทิศทางธุรกิจมันกระทบกับรายได้ของกองทรัสต์โดยตรงเลยแม้ว่าสัญญาจะยาวถึง30 ปีก็ตามแต่ความไม่แน่นอนมันก็เกิดขึ้นได้เสมอครับจริงค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอื่นๆที่ต้องพิจารณาด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าอัตราดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนพันธบัตรมันปรับตัวสูงขึ้นมากๆเนี่ยมันก็อาจจะกดดันราคาหน่วยลงทุนของพวกกองรีทได้เพราะนักลงทุนอาจจะมองว่าไปลงทุนในพันธบัตรที่เสี่ยงต่ำกว่าแล้วได้ผลตอบแทนใกล้เคียงกันมันน่าสนใจกว่าหรือเปล่าอ๋อค่ะแล้วก็มีการแข่งขันในธุรกิจ Cloud กับ Data Center ที่มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีผู้เล่นรายใหญ่ๆเข้ามาเยอะและที่สำคัญมากๆสำหรับการมองยาวๆเลยคือเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีครับมันเร็วมากจริงๆอีก 10-20 ปีข้างหน้ารูปแบบธุรกิจ Data Center อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ใครจะรู้แล้วก็มีเรื่อง Lock Up Period ของ INET REIT ที่จะหมดอายุในปี 2572 ด้วยครับก็ต้องติดตามดูเหมือนกันสรุปแล้ว INET ก็มีจุดแข็งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะทั้งตัวธุรกิจ Data Center ที่มันอยู่ในเทรนด์โลกดิจิทัลแล้วก็นโยบายปันผลรายเดือนที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆสร้างกระแสเงินสดให้เราได้สม่ำเสมอใช่ครับแต่สำหรับเป้าหมายที่ยาวมากๆอย่างการเกษียณเนี่ยเสน่ห์ของปันผลรายเดือนก็ต้องเอามาชั่งน้ำหนักกับความสิ่งต่างๆให้ดีครับทั้งเรื่องการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่รายเดียวความผันผวนของตลาดอัตราดอกเบี้ยการแข่งขันและก็ความไม่แน่นอนของเทคโนโลยีในระยะยาวมากๆคือต้องถามตัวเองดีๆครับว่าเรามั่นใจในความยั่งยืนของผลตอบแทนตรงนี้แค่ไหนในอีก10หรือ20 ปีข้างหน้าเป็นประเด็นที่น่าคิดตามมากๆเลยค่ะว่าในโลกที่ข้อมูลมันสำคัญขนาดนี้การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่าง Data Center มันก็ดูเป็นโอกาสที่ดีนะคะแต่ว่าเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกินอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าแหล่งรายได้ที่เราคาดหวังว่าจะใช้ตอนเกษียณเนี่ยมันจะยังมั่นคงเหมือนเดิมหรือเปล่าเป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันค่ะสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆมีหุ้นตัวไหนหรือหัวข้ออะไรที่อยากให้เรานำมาเจาะลึกแบบนี้ก็บอกกันเข้ามาได้เลยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ